ลิปนี้มุกจะมาสเก็ตรูปกันแบบยาวๆไปเลยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องมุกินะคะวันนี้เราจะมาสเก็ตรูปกันแบบยาวๆไปเลยถ้าใครที่กำลังฝึกสเก็ตรูปอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะก่อนหน้านี้มุกก็ได้สเก็ตรูปไปบ้างแล้วนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูวันนี้ก็ถือโอกาสให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันและอีกหนึ่งสิ่งที่มุกอยากจะทำนะคะก็คือการออกไปวาดรูปข้างนอกสเก็ตรูปข้างนอกแต่ยังไม่เคยไปวาดรูปข้างนอกเลยนะคะวันนี้ฝนตกเดี๋ยวถ้าวันไหนอากาศดีมุกจะพาทุกคนออกไปสเก็ตรูปด้วยกันนะคะก็ตื่นเต้นอยู่นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกสเก็ตรูปในอีกรูปแบบหนึ่งขอให้ทุกคนเอนจอยกับวิดีโอนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ